นี้ผมมาอยู่ที่ตลาดเทิดไทยกันอีกครั้งนะครับก็พอดีมาธุระก็เลยแวะมาเดินเล่นแล้วก็กะว่าจะหาซื้ออะไรไปกินกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกินกันเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในตลาดกันเลยครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของโซนอาคารผลไม้ครับสองสาวครับสองสาวนำไปฮะเราตามสองสาวไปว่าสองสาวจะไปหาซื้ออะไรเห็นบอกว่าวันนี้อยากได้อาหารทะเลตอนนี้อยู่ที่โซนอาหารทะเลครับวันนี้โอ้โหคนคึกคักมากครับช่วงที่ใกล้จะปีใหม่ครับมีประชาชนมาแวะจับจ่ายซื้ออาหารทะเลกันเยอะมากวันนี้โอ้โหเยอะเลยเยอะจริงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับในโซนของอาหารทะเลครับร้านนี้กุ้งเต็มฝังไหมแม่โอ้โหตัวเริ่มครับ280นี่มีกั้งนะครับมีกั้งด้วยจำสุ่มกั้งมีหอยหวานก็น่ากินมากโอปอหายไปไหนแล้วไม่รู้หอยนางรมครับโลละ105 บาทโลละ105 บาทอันนี้ปลา CP ครับตัวใหญ่กันเลยนะร้านนี้ก็คนเยอะนะแพกุ้งพิชาขายถูกมากที่นี่อันนี้คนลุม250ค่ะไม่รู้ได้อะไรบ้างได้อะไรกันยังเอาแล้วปลาหมึกเอาอะไรว้าหาอยู่ก็จะร้านไหนเอาปลาหมึกสายไหมคนเยอะมากครับวันนี้โอ้โหยังไม่ได้สายไม่อยู่หน้าผมหอยร้านนี้หอยเยอะวันนี้คนเยอะมากนะคนเต็มจนเดินไม่ได้เลยฮะไม่รู้จะซื้อร้านไหนครับเพราะคนมันเต็มทุกร้านนะวันนี้
น่าจะว่าใกล้ช่วงเทศกาลหรือเปล่าด้วยว่าคนเยอะจริงๆวันนี้เยอะจริงที่นี่กุ้งมังกรก็มีนะครับกุ้งมังกรก็มีไซส์ประมาณนี้ ต้มยำ แวะซื้อปลาทั้งตัว โอ้สี่สิบค่ะ10เนาะมาไหมคะโล40ก็5 บาทค่ะ มีปลาทับทิมเครื่องมันเริ่มครับออกซิเจนที่นี่เป็นสายถักออกมาเลยฮะเป็นสายท่ออากาศเนี่ยถักออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งลงไปในอ่างเนี่ยร้านฝั่งตรงข้ามครับไม่รู้เขามุงอะไรกันคนเต็มเลยเดี๋ยวผมไปดูว่าเขามีอะไรกันมองดูว่าจะมีปูอะตัวใหญ่เยอะมากไปดูกันมีปลาหมึกด้วยโอ้หมึก130มีหมึกมีปูฝั่งนู้นครับมีปูด้วยฝั่งนู้นร้านนี้คนลุมเต็มเยอะมากนี่เป็นปูครับนี่โล180แต่ว่าเป็นแช่แข็งมาครับปูม้าตัวใหญ่นะตัวใหญ่มากปูม้าตัวใหญ่นะครับตัวนี้ปลาทูก็มีครับปลาทูปูปอได้อะไรบ้างอ่ะปอได้ปูปอซื้อแล้วแต่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูเดินแยกกันครับเมื่อกี้ผมเดินถ่ายปูปอก็แยกไปซื้อของน่าจะเป็นกุ้งแหละที่จะมาซื้อกันนี่หอยครับโอ้โหซุปเปอร์หอยครับหอยเยอะมากร้านนี้พนักงานนี่ตักก็ไม่ได้หยุดเลยฮะขายดีมากโอ้โหโอ้โหหอยเยอะมากเยอะมากไปหอยก็ไปหอยได้นะคะ เยอะจริงโล120อันนี้ก็หอยเบ็ดครับโล50 บาทหอยเบ็ดข้างนอกนี้ก็เลือกกันเต็มเลยครับขายดีทุกร้านนะวันนี้ขายดีทุกร้านจริงๆเพราะว่าที่นี่เขาขายถูกมากนะขายถูกมากจริงๆครับถ้าใครหาอาหารทะเลอยู่โคราชนี่มาเลยครับตลาดเทิดไทยนี่สุดยอดเลยถูกจริงๆครับผมได้กุ้งได้ปลามาครับตอนนี้โอปอกับแม่ก็ไปเดินดูผักดูอะไรกันอยู่ได้คะน้าไปครับคะน้าไปถุงหนึ่งวันนี้เราจะไปผัดคะน้ากันหมดนี่ฮะผัดคะน้าทั้งถุงกันเลยกินให้หมดสรุปว่าเราได้เนี่ยฮะได้ผักมาครับเนี่ยบวบคะน้าแล้วก็มะระครับได้มาหลายอย่างเลยเนี่ยแล้วก็อาหารทะเลบางอย่างเราเน้นกินผักกันครับกลับบ้านกันไปกันกลับบ้านดีกว่าบาย